สวัสดีค่ะทุกคนเร็ววันนี้ค่ะพี่แป้งจะพาไปกินอาหารไทยในจุฬาไหนชิคเก้นชิมหน่อยดิว่าอร่อยไหมเร็วจอนชิมให้ดูอร่อยไหมว้าวเผ็ดเหรอส้มตำสีเขาแบบว่านัวมากนะคะต้องมาลองชิมวิทำจ้ะเจิดใช่ป่ะน่ะอร่อยมาก